วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่แปลงสาธิตของภาควิชาวิศวกรรมชลประทาน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะในส่วนของวันนี้นะคะก็จะมาดูในเรื่องของการให้ระบบน้ำหยดโดยไม่ใช้ปั๊มนะคะครับอันนี้ก็จะเป็นถังนะครับ200 ลิตรนะครับเขาจะไม่ใช้ปั๊มนะครับตัวนี้ใช้เป็นแรงดันต่ำนะครับตัวนี้ความสูงของน้ำสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะครับก็เท่ากับ 0.1 บาร์นะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะปล่อยน้ำตลอดนะครับแต่ว่ามีตัดด้วยตัวลูกลอยนะครับอันนี้จะมีลูกลอยนะครับพอน้ำอยู่ระดับแม็กของถังนะครับก็คือลูกลอยจะทำงานน้ำจะไม่ไหลนะครับตัวนี้เราทำการเจาะรูนะครับที่ตรงก้นถังนะครับตัวนี้ใช้ขนาด20 มิลนะครับออกมาก่อนนะครับจากนั้นทำการลดเหลือ16 มิลนะครับก็คือ16 มิลตัวนี้เราใช้เป็นท่อเมนนะครับแล้วก็วาล์วนะครับเราทำการติดวาล์วแต่ละหัวนะครับของตัวเทปน้ำหยดนะครับเพื่อทำการเปิดปิดน้ำนะครับตัวนี้ก็จะแบ่งเป็น2 โซนนะครับซ้ายขวาความยาวต่อเส้นนะครับจะอยู่ที่10 เมตรนะครับตัวนี้ทำการเปิดน้ำอยู่นะครับก็จะใช้เป็นตัวระยะหยดนะครับ30 เซนนะครับตัวนี้ฝั่งนี้นะครับอันนี้ผมเปิดอยู่9 แถวนะครับแปลงฝั่งขวาก็จะเป็นต้นแคนะครับแล้วก็จะมียี่หร่านะครับปลูกแซมกันนะครับตัวนี้เรามาดูตัวหยดนะครับแรงดันที่ใช้ก็คือตัวนี้อยู่ที่ 0.1 บาร์นะครับอันนี้เทปน้ำหยดก็ทำงานได้อยู่นะครับตัวนี้อันนี้เราไปดูปลายสายนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับก็คือต้นสายกับปลายสายเนี่ยมันหยดค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอกันนะครับสำหรับแปลงที่ของอาจารย์เนี่ยเป็นแปลงที่เอาไว้ใช้สำหรับเหมือนพื้นที่เล็กๆนะครับแล้วเราไม่ต้องใช้เป็นตัวปั๊มเนี่ยมาเป็นต้นกำลังนะครับเราก็สามารถใช้ลักษณะว่าทำแท้งตั้งขึ้นมาแล้วก็ใช้กาวิตี้ก็คือใช้แรงโน้มถ่วงเนี่ยช่วยนะครับเพื่อในการปล่อยน้ำก็แปลงเนี้ยปล่อยครึ่งหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ200 ตารางเมตรนะครับแถวหนึ่งห่างกันประมาณ1.20 ประมาณนี้นะครับส่วนฝั่งทางนั้นนะคะที่ปลูกก็จะเป็นมีพริกมะเขือนะคะแล้วก็ยี่หร่านะคะฝั่งนู้นจะเป็นลักษณะการปลูกแบบในกระถางนะครับก็คือข้อดีของการปลูกในกระถางก็คือเรื่องดินถ้าเกิดว่าปลูกปกติเนี่ยถ้าดินเสียเราก็ต้องทำการพักดินแต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกในกระถางเราสามารถเปลี่ยนเฉพาะกระถางได้นะครับตัวนี้ก็เป็นข้อดีของการปลูกพืชในกระถางนะครับอันนี้ก็คือจะใช้เป็นตัวระยะหยดที่60 เซนนะครับความยาวเราใช้เท่ากันนะครับอยู่ที่10 เมตรอันนี้เป็นต้นสายนะครับเดี๋ยวลองดูปลายสายที่ตัว60 เซนนะครับที่10 เมตรอันนี้แรงดันเท่ากันนะครับอยู่ที่ 0.1 บาร์นี่ก็จะหยดนะครับต้นสายกับปลายสายก็จะหยดสม่ำเสมอนะครับก็อันนี้ก็คือจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับให้เกษตรกรลองนำวิธีใช้ลักษณะทำเป็นแท้งนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำจากที่สูงลงมานะครับน้ำเนี่ยเราก็คือสามารถเราปล่อยได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเรามีลูกลอยตัดก็จะประหยัดเรื่องต้นทุนการใช้พลังงานไฟฟ้าลงไปนะครับครับหลังจากที่เราได้มาเรียนรู้ระบบน้ำหยดนะครับโดยใช้แรงดันต่ำนะครับหรือการให้น้ำหยดโดยไม่ใช้ปั๊มนะครับถ้าเกษตรกรท่านใดเนี่ยสนใจที่จะนำระบบนี้ไปใช้ในครัวเรือนนะครับก็สามารถเข้ามาศึกษาดูงานได้ที่ภาควิชาวิศวกรรมชลประทานนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ